收拾东西啊！从树林坐火车回曼谷。现在有点下雨了，我在等我妹过来接我，等妹跟天姐过来接我。说实话，我也没有熬夜坐过火车，在泰国啊，这一趟呢也是感受一下回曼谷给孩子过生日，2天时间，加油！这里，啊！来啦！天姐稳妹，奶奶车上完我跟他们一起坐过去的。你也坐过去啊？我坐稳妹的车吧，来给我。啊。哎呀，กอดเอวหน่อยค่ะ。从我住的地方到火车站，其实就1公里啊，不远，只是懒得走路了，让他们过来送我。9点多钟，小镇上基本上都关灯了啊，没什么娱乐活动，黑黑的。来，右拐。强哥还要去送我，哎呀！然后这里有一个莲花超市，啊，这里有一个 CJ 啊购物中心，然后前面是火车铁轨，对，拐到站台那边就可以上车了。我们家丽丽帮我订的是卧铺的啊，下雨了，这风有点冷飕飕的。稳妹可以นั่งไหมเคยนั่งรถไฟแบบนี้ไหมไม่เคยค่ะไม่เคย啊ไม่เคยนั่งรถไฟ这边คนไทย都没เคยนั่ง啊ส่วนมากนั่งแต่รถ这里是正中心了啊正中心有711有卖小吃的一些小店然后我们到月台了天姐เคยนั่งไหมเคยค่ะเคยนั่งตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เด็กพออยู่บ้านนี้เขามีอันนั้นไหมเรียกว่าอะไรมีของขายในรถไหมมีของกินไหมมีเหรอสมัยแต่ก่อนก็ไก่ปิ้งจ้าไก่ปิ้งจ้าอย่างเงี้ยมีเหรอจริงเหรอปิ้งแล้วก็พวกน้ำมีน้ำพวกซุปพวกอันนี้แหละพวกน้ำดื่มน้ำจ้าน้ำกาแฟกาแฟมีนะจ้ามะม่วงอะไรม่วงไม่ค่ะม่วงไม่ไก่ย่างไม่ค่ะถ้าสมัยแต่ก่อนโบราณอ่ะเหรอแต่ตัวนี้ไม่แน่ใจตัวนี้ไม่แน่ใจผมนั่งแบบนี้คือที่นอนได้นะนอนได้จะไม่มีขายไม่มีขายเนาะนอกจากถ้าธรรมดาเขาจะขายพวกจอดสถานีมีน้ำกินไหมข้างบนมีน้ำกินไหมมีน้ำเสิร์ฟไหมเขามีเสิร์ฟมันจะมีข้าวให้กล่องแล้วก็น้ำขวดนึงประมาณนี้อ๋อแล้วใช่ไหมใช่ OK行强哥那你回去吧得了我这一趟呢我自己回去所以团队都在树林等着我回去就1-2天给孩子过生日สวยงามมากเลยนะสถานีรถไฟบ้านเราสวยงามมาก然后舅舅跟小红呢在乡下太远了就不过来送我了因为我们家丽丽提前已经帮我订好票了给她扫码就取票了然后呢这里的站台就是到这里等车สีขอคุณสุรินทร์ใช่เลย可以低调点อันนี้ผมจองเรียบร้อยนะครับเอาตั๋วยังไงนะครับขึ้นรถก็คือให้เขาดูนี่ก็ได้เลยใช่ไหมไม่ได้เลยเขาดูเลยดูแล้วก็ได้แล้วเนาะไม่ต้องรับตั๋วที่นี่ใช่ไหมไม่ต้องOKไม่ต้องออนไลน์OK可以看不用拿票了直接给乘务员看这个我们买票的记录这个二维码就可以了我坐的是140次然后3车34号下铺 OK是卧铺可以睡觉的本来以为是4点钟能到曼谷这个车票显示我记错了车票显示是7点10分能到曼谷 OK 10点半11、12、13、2点、3点、4点、5点、6点、7点，8个小时，9个小时。OK， 高出猛了，9个小时。ใช่还有时间买点干粮。水要拿2瓶，红牛来1瓶，拿2瓶，拿2个鸡蛋。
面包来一个吧。哎，那是月饼吗？嗯，月饼，哎，今天就还有个月饼，你看，他家卖的蛮贵的不？28，128块钱一个，26块。好了，多少钱53块。喂，ครับผมทำที่ทำงานเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องโชว์ไม่ต้องเอาไปถูกป่ะก็คือเอาที่เราทำก็ถูกแล้วอันนี้ซื้อของเซเว่นให้กำลังขึ้นรถนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณ 正常过拍啊，不用等，不用，还有8个小时车才来呢啊，你们回去吧啊，不用等，不用等。可以สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ 好，สวัสดีค่ะ มาจ้า 哎呀，จ้า好了，还有8个小时车才来啊，强哥你也回去吧。好了，我等车啊。ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัตรท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่1ขอบคุณค่ะ 车还是准点的啊，现在还有10分钟车就进站了。เขาแขวงหลวงครับ234ดูการนะครับ 车准备来了，我是3车，3车好像就我一个，那是4车的。哇，这个秤好有历史的感觉啊！车来喽，车来喽！这是，等一下，这不是卧铺啊。ผู้สาวสาวที่นี่สถานีสีขอดภูที่นี่สถานีสีขอดภูวันนี้ท่านชมจากทั้งหมดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน 等一下，等一下，等一下。哦，3号车。3ใช่ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับ34号。哦，34。ค่ะ喂，舅舅。喂。哦，ขึ้นแล้วครับโอเคกำลังขึ้นครับผมครับ哦，这里是我的，我看一下啊，34พี่ขอโทษนะครับ34อยู่ตรงนี้ใช่ไหม34อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อดูตรงนี้โอเคขอบคุณครับโอเค等一下啊ผมจองออนไลน์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ比我想象的要好一些这个被套什么都是干净的是新的啊干净的先把包放一下 OK 然后哎呀车已经开动了从苏林到曼谷是差不多500公里啊，它这车速还挺快的，80到100左右啊。车厢里边也挺稳的，整个车还是设计的挺好的，有放东西的架子啊，放行李的架子都有，
挺好的。其实车票是600多泰铢，也就是120、130人民币。给我提供了一床被子，很干净。这被子呢，它是消过毒的，啊，暖暖的。很干净啊，很干净。哦耶！2米，这个长度2米，哎，躺下来没有问题，很舒服啊，软软的，睡一觉就到曼谷了。好了，我先休息了。到了啊，到站了，到站了，坐了9个小时，到站了啊，到站了。这边是直接连着轻轨，还有地铁啊，转车也非常方便。这一趟旅程结束，领了个号码，排队打出租车回家。